ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาพูดถึงกฎหมายสัญญาซื้อขายครับความหมายของสัญญาซื้อขายสัญญาซื้อขายคือสัญญาซึ่งบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขายโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ซื้อและผู้ซื้อตกลงราคาทรัพย์สินให้แก่ผู้ขายครับลักษณะของสัญญาซื้อขาย 1. สัญญาซื้อขายแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับก็คือผู้ซื้อและผู้ขาย 2. วัตถุประสงค์คือผู้ขายต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่ผู้ซื้อเพื่อแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ 3. เป็นสัญญาต่างตอบแทนคือผู้ขายต้องโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าโอนสินค้าและส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อเพื่อให้ผู้ซื้อชำระเงินครับผมประเภทของสัญญาการซื้อขายครับจะมีอยู่2ประเภทครับผมจะพูดถึงสัญญาการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะครับเราไปฟังกันเลยครับสัญญาซื้อเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาซื้อขายแบบบริบูรณ์คือสัญญาที่ผู้ซื้อกับผู้ขายทำการตกลงสินค้าการเรียบร้อยไม่มีเรื่องอะไรจะต้องตกลงกันอีกครับแบบของสัญญาซื้อขายแบบหมายถึงพิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้ให้ปฏิบัติตามมิฉะนั้นนิติกรรมสัญญาจะเป็นโมฆะได้แก่การทำเป็นหนังสือและลงทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ปพปมาตรา 456 บัญญัติว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่พนักงานไซต์ถือว่าท่านเป็นโมฆะแบบของสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ราคา 20,000 บาทขึ้นไปสัญญาซื้อขายดังกล่าวจะต้องมีหลักฐานคือหนังสือลงลายมือก็คือฝ่ายผู้รับผิดชอบหรือมีการวางมัดจำไว้อีกอย่างจะได้มีการชำระหนี้บางส่วนจึงสามารถบังคับฟ้องร้องคดีได้ครับผมเราไปดูกรณีศึกษาของนายจูปิเตอร์กันเลยนะครับไปกันเลยครับกีตาร์สักตัวหนึ่งเสียงดีๆอ่ะหาเราได้ปะได้เลยว้าวขายกีตาร์เรามีกีตาร์ตัวหนึ่งที่เขาโพสขายอยู่น่าสนใจมากนายดูเปล่าเปิดดูเนี่ยแหละดูนี่นายดูเดินดูสวยนะเห็นไหมสวยแล้วว่าก็โอเคนะได้อยู่เนี่ยได้อยู่ว้าวสวยเฮ้ยนายว่าโอเคป่ะไหนดูดิได้อยู่เนี่ยสวยนะเว้ยตัวเนี้ยจัดเลยจัดแล้วจัดว้าวโอ้สเปคกีตาร์ได้เนี่ยดูดิท็อปซูมิดโอ้ไม้แช่น้ำ1,000 ปีเลยโอ้โคตรเอาดูกระดูกแมงมอสด้วยโอ้โหไม้หน้าดูไม้ตะเคียนรุ่นลิมิเต็ดแล้วเนี่ยดูโอ้แต่มีตำหนินิดนึงเฮ้ยตำหนิแค่รอยดามอายุมันโหขนาดนี้คงจะมีตำหนินิดนึงแหละระดับเสียงเทพเลยนะเว้ยนางกล้องวานเลยโอ้โหตำนานเลยเหรอตำนานระดับกีตาร์โอ้โหยันไปถึงดาวอังคารเลยเฮ้ยดังถึงดาวคันเหรอวะนายดูราคาก่อนราคาแพงนิดนึงนะ980,000 บาทเลยโอ้โหเฮ็ดจะเท่าไหร่กันวะเฮ้ยถูกใจมีคำว่าแพง เฮ้ย
เขาโพสต์นาทีทองเลยนะเว้ยคุณค่าที่คุณครูควรสนใจอินบ็อกเอาเลยปะจัดเลยอินบ็อกไปเลยดีกว่าผมพูดไปก่อนอันแรกพี่เขาส่งมาแล้วอ่ะสนใจตัวไหนครับ ตอนนี้เรามีกีตาร์ตัวใหม่ทำจากไม้แช่สนใจปะ ลองติดต่อไปลองติดต่อ เอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขอเบอร์ติดต่อพี่เขาดีกว่ามาเดี๋ยวคุยเองเลย คุยเล่าหน่อยดิ ร้านกีตาร์เสียเบิ้มสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พอดีผมสนใจกีตาร์ที่พี่โพสต์ขายอะครับที่เป็นไม้แช่น้ำพันปีครับพี่ ครับผมขอให้ลูกค้าสนใจใช่ไหมไอตัวกีตาร์แช่น้ำพันปีป่ะครับ ตัวนี้สุดๆเลยครับ ตัวนี้มันท็อปโซนิกครับเป็นไม้หน้าเป็นไม้แช่น้ำพันปีบอกเลยทีเด็ด ไม้แบ็คไซด์นะครับ ไม้ข้างๆกับไม้ข้างหลังนี่จะเป็นไม้ตะเคียนครับ ที่เขาจุดธูปจุดเทียนกันนะครับ อันนั้นนะครับสุดยอดทีเด็ด เสียงนี่ใสกิ๊กเลยจะบอก โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่อย่างนี้ต้องจัดแล้วพี่ ครับผมกีตาร์ตัวนี้มันใช้นัดกับเซนเดนนะครับ จะเป็นกระดูกไมมอนนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ แล้วก็สายเนี่ยสายจังไรเซอร์ครับชุดละประมาณ 20,000ครับจังไรเซอร์ตัวนี้เสียงนี่ใสไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ราคามันก็จะประมาณ 980,000นะครับ ประมาณนี้ครับลดจาก1,600,000นะลูกค้าสนใจก็ส่งที่อยู่มาเลยครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้ทางแชทนะครับพี่ขอบคุณครับเอาส่งที่อยู่ไปให้พี่เขาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาบอกว่าจะให้คนมาส่งของให้เรา โอเคใช่คุณจูปิเตอร์ไหมครับ ตอนนี้ผมกำลังถึงซอย1แล้วครับ ออกมาหน้าบ้านหน่อยครับผม ใช่คุณจูปิเตอร์ไหมครับ ใช่ครับ ผมเอาของมาส่งครับ นี่เงินสดครับ ครับ พี่เช็คของก่อนนะพี่ ถ้าเกิดของพังมาผมไม่รับผิดชอบด้วยนะ ครับ โอเคป่ะพี่ ผมรีบนะเนี่ย ครับโอเค เพีย ค ผ รั ม บ โคตรดู ครับเฮ้ยเมื่อวานนายสั่งกีตาร์ให้เราได้โคตรเร็วเลยอ่ะได้แล้วว่านาย ไหนเอากีตาร์มาให้เราดูหน่อย ดีไงดีไง โ
รู้ดิสวยว่ะไม้พันปีจริงนะเนี่ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ยไม้ตะเคียนแค่น้ำพันปีเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องว้าวเฮ้ยแตกเฮ้ยแตก สวยพี่สวย เฮ้ยแตกเหรอทำไงดีวะเขาวเนี้ย เสียเบิ่มเล่นเราแล้ว แตกทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ต้องโทรเคลียร์กับร้านเสียเบิ่มแล้ววะผู้ใดโทรมาอีกนายกีตาร์เสียเบิ่มสวัสดีครับฮัลโหลครับนี่ร้านดนตรีเสียเบิ่มไหมครับครับผมกีตาร์ที่ผมสั่งไปวันก่อนนะพี่มันชำรุดนะพี่มันแตกเสียหายเลยกีตาร์มีปัญหาเลยครับกีตาร์ไม้พันปีอะครับโอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมส่งคนไปเปลี่ยนให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับผมได้ครับไม่มีปัญหาครับมันสวยจังวะราคาต้องแพง เสียเลยนายเป็นยังไงบ้างกีตาร์เขาเปลี่ยนให้ยัง ไม่คืบหน้าเลยไม่ได้กีตาร์ตัวใหม่เลยอะ ไม่ได้ รอหลายวันแล้วเนี่ย ต้องโทรตามนะเนี่ย ซิงว่ะ โทรใหม่จ้ะครับถูก โอ้พี่เขาปิดเครื่องอะไม่รับเลยโทรไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าเราไปแจ้งตำรวจกันดีกว่าปะ ไปดิครับเชิญครับ สวัสดีครับ พี่ครับมาทำอะไรครับผม มาแจ้งความ คุณมีเอกสารหรือเปล่าครับ อยู่ครับ งั้นก็เชิญคุณไปหาเราไม่ได้านเลยครับผมเดี๋ยวเอกสารไปครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแจ้งความครับ แจ้งความว่าอะไรครับ เรื่องกีตาร์ครับ ผมซื้อของมาแล้ว ขอให้เป็นของที่รู้ครับ มีหลักฐานการคุยผ่านแชทกับผู้คนอื่นไหมครับ มีครับ อ๋อที่เป็นแบบสำเนาเหรอครับมีไหม นี่ครับ มีครับไปครับ มันไม่มีหลักฐานพวกที่มันโอนเงินเลยนะครับชำระเงินทางด้านไหนครับชำระเงินทางไหนครับ จ่ายเงินสดนะ เป็น ครับ เงินสดครับแล้วมีรูปกีตาร์ที่เสียหายไหมครับ มีครับ มีรูปของทางแตกเยอะเลยนี่ครับแล้วตอนชำระเงินนี่ได้เซ็นรายลักษณ์อักษรไหมครับ เป็นหลักฐานการชำระเงินนะครับ ไม่ได้เซ็นเลยครับจ่ายเงินสดเอาอะครับ ถ้าหลักฐานมีแค่นี้มันไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้กรณีได้นะครับ ทำไมครับ ก็หลักฐานมันไม่เพียงพอครับ หลักฐานการชำระเงินอะไรก็ไม่มีเลยแล้วก็งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลงบันทึกประจำวันไปก่อนนะครับ ได้ครับ เซ็นตรงนี้ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง ไม่คืบหน้าเลยวะ ทำไงดีวะเนี่ยเขาเนี่ย เสียงโง่อะดิพาดคอไปแล้วกัน เสียความรู้สึกว่ะ ไม่ไหวแบบเนี้ย เป็นยังไงบ้างล่ะครับของกรณีศึกษาของนายจูปิเตอร์
คุณผู้ชมได้แง่คิดอะไรกันบ้างครับ ข้อสรุปนะครับนายปีเตอร์ได้ทำการซื้อกีตาร์มาจำนวนหนึ่งที่มีราคาแพงมาก แต่ว่ากีตาร์เกิดการชำรุดนายปีเตอร์ไม่ได้ทำสัญญากับผู้ขายไว้ก็คือสัญญาการลงลายมือครับนายปีเตอร์จึงฟ้องร้องกับผู้ขาย แต่ว่าไม่สามารถเรียกร้องตามข้อกฎหมายได้ครับเพราะว่านายปีเตอร์ไม่ทำสัญญาการลงลายมือผู้ซื้อครับ